7 หน่วยไทยพวนเฮ็ดนาครับบ้านเขาดินนอนสนามหมู่4บ้านเดินหินแร่ต้มแสงก็ขายได้อยู่กล้วยมันหักด้วยบริเวณคลองคลองมะเดื่อครับน้ำประมาณครึ่งแข้งไทยพวนเฮ็ดนาครับหมู่4บ้านเนินหินแร่อำเภอปากพลีนครนายกครับมาดูไก่ชนพันธุ์พม่าผสมของลุงซื้อยังอ่ะลุงซื้อยังอ่ะลุงนิดของลุงนิดครับขายด้วยนะครับถ้าใครสนใจขายไปปลดสักเจ้าเขาเอาไป2 ตัว 4,500 โอ้ใส่ราคาอยู่เนาะคันเดไกลว่างมากกับตามไอ้สีสินน่ะพอขายได้อยู่กล้วยมันที่เก็บตัวนี้เปลี่ยนอ่ะมันกล้วยมันหักครับอ๋อด้วยบ้านเขาดินนอนสนามหมู่4บ้านเดินหินแร่ครับแวะต้มแสงเงียบหน่อยช่วงคุยการดีครับวันนี้แจ่มใสแดดเบาๆแถวนี้ก็แถวนี้ก็เล่ามาจากเวียงจันทร์นี่ครับเวียงจันทร์เชียงขวางอาจารย์แบนเช็คจนกว่าจะแบบมองวันนี้ไปนอนของมะเดื่อครับแบบว่า4:39โอ้โหจะ5 โมงแล้วไปถึงมืดถ้าไปถึงมืดน้ำนี่ขึ้นแข้งมั้งเนี่ยบริเวณคลองคลองมะเดื่อครับน้ำประมาณครึ่งแข้งช่วงนี้เงียบเหงาครับโควิดยังไม่คึกคักเท่าที่ควร21 กุมภาพันธ์ 2565ครับ
นี่เป็นไรมาได้ ได้อ๋อสแลมก็ได้การสแลมก็ได้การสแลมก็ได้เนาะ คลองมะเดื่อครับ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565เช้าเรากำลังเตรียมจะออกเดินทางน้ำใสครับ อาทิตย์ขึ้นพ้นขอบเขาครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ เตรียมเก็บสัมภาระครับ เดินทางต่อไปเจ็ดคดนอนทานเมื่อคืนนี้ครับ ลุงหมอม อาจารย์แบน ครับผมโอ้ครับ เสียหน่วย PEA คืนว่าจะ เป็นไงพี่เมื่อคืน นอนสบายครับ นอนสบาย มีหมาน่ะมาแย่งอาหารครับ กลางคืนต้องลุกไปไล่ฮะเสียท่าเพราะว่าผู้ที่เขาขาดน้ำที่การไปถึงนี่ ไม่ได้ลงทาน ไม่ได้ลงลำทาน ต้นน้ำครับจากเทือกเขาใหญ่ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ครับเขื่อนขุนด่านประการชน